สวัสดีค่ะ น้ำใส BNK48 ค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชยาภานาถา อายุ 19 ปีแล้วค่ะ 1 2 3 4 พิชยาภา น้ำใส โอ้พิชยาภา น้ำใส yeah พิชยาภา น้ำใส โอ้พิชยาภา น้ำใส yeah yeah หนูอยากได้รับโอกาสนี้ค่ะ มีคนเคยบอกหนูว่า ถ้าอยากได้อะไรก็ให้พูดมันออกมาไม่งั้นคนอื่นจะรู้ได้ยังไงคะว่าหนูอยากได้อะไรตอนนี้มวลก้อนนี้กำลังจะกิ้งไปข้างหน้าทุกคนมาร่วมพลังกันผลักมวลก้อนนี้ไปด้วยกันนะคะกิ้งไปด้วยกันเย่พี่เจ็บพี่เจ็บ บอกเลยแบบน้ำใสเรามีเรื่องหลายเรื่องต้องเคลียร์กันมากพี่เชอร์ที่สุดเดี๋ยวให้เล่าก่อนเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันทีหลัง หัวแล้วรูปหลังหรือเปล่าพี่ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยวพี่ หนูยังโอเคกับพี่แต่นี่มันมีหลายเรื่องแล้วหลักฐานเต็มตานะคะอันนี้ น้ำใสพี่แจนหนูบอกแล้วพี่แจนไปคนแรกเลยไป พี่แจนจะทำหนูห้ามพี่แจนบ่อยแล้วน้ำใสไปเราใส่ ไปพร้อมค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอีกแล้ว เฮ้ยนี่เราเรื่องที่3ขึ้นมาแล้วนะน้ำใส ต้องเป็นกันอย่าง ขอเสียงเชียร์พี่แจนค่ะ ฉันก็รักเธอก็รักก็เข้าใจแต่ทำไมฉันก็รู้ลิ้นกับฟันฉันเข้าใจแต่ทำไมมันจึงบั่นทอนฉันเรื่อยไปเธอเป็นเหนื่อยฉันก็เหนื่อยหัวใจแรงไปก็เท่านั้น โอ้ยนี้เลย
ที่เหลือต่อไปจากนี้ ให้เราได้รักกันดี